ผู้ผลิตและส่งออกแผ่นวงจรพิมพ์ PCB ชั้นนำของโลกสัญชาติไทยที่ผ่านจุดต่ำสุดของวัฏจักรชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาแล้วและกำลังเปิดฉากรอบการฟื้นตัวด้วยกำไรสุทธิไตรมาส 2ที่พุ่งทะยานกว่า51%แต่ระดับ276ล้านบาทพร้อมแจกปันผลระหว่างการ 0.60 บาทอะไรคือแรงส่งเบื้องหลังยอดขายแผ่นวงจรพิมพ์ HDI เทคโนโลยีสูงและการย้ายฐานผลิตสู่ประเทศไทยอืมคือต้องบอกว่ามันคือภาพสะท้อนของวิวัฒนาการเทคโนโลยีเลยครับแบบว่าในขณะที่คู่แข่งรายอื่นเนี่ยกำลังเหนื่อยกับสงครามตัดราคาในตลาดแผ่นวงจรพิมพ์แบบดั้งเดิมใช่ค่ะแข่งกันลดแลกแจกแถมสุดถูกต้องครับคือตลาดเดิมมันกลายเป็น Red Ocean ไปแล้วใครๆก็ทำได้แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่นี่เนี่ยคือเขาเปลี่ยนโครงสร้างไปทำของที่ยากกว่าซับซ้อนกว่าอย่างตัว High Density Interconnectอ๋อที่เราเรียกกันย่อๆว่า HDI ใช่ไหมคะใช่ครับตัว HDI นี่แหละคือกำไรสูงมากแล้วมันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับยานยนต์สมัยใหม่โดยเฉพาะพวก EV แล้วก็ระบบ ADAS หรือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นั่นเองครับขออนุญาตแทรกเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนิดนึงนะคะคือถ้าเปรียบ PCB แบบดั้งเดิมเป็นถนนสายรองทั่วไป HDI ก็เหมือนทางด่วนยกระดับอัจฉริยะหลายชั้นที่ข้อมูลวิ่งได้เร็วกว่าและซับซ้อนกว่าซึ่งแน่นอนว่าค่าผ่านทางหรือ margin ย่อมสูงกว่ามากโอ้โหเปรียบเทียบได้เห็นภาพเป๊ะมากครับคือลองนึกภาพตามนะครับรถยนต์ยุคนี้มันไม่ใช่แค่รถแล้วแต่มันคือคอมพิวเตอร์ติดล้อจริงด้วยค่ะมีทั้งกล้องรอบคันเซ็นเซอร์เรดาร์เต็มไปหมดนั่นแหละครับข้อมูลพวกนี้มันมหาศาลมากต้องประมวลผลในเสี้ยววินาทีถ้าใช้แผ่นวงจรแบบเดิมพื้นที่ในรถก็คงไม่พอแถมร้อนด้วยเทคโนโลยี HDI ก็เลยเข้ามาแก้ปัญหานี้ครับเขาใช้เลเซอร์เจาะรูขนาดไมโครซ้อนวงจรกันเป็น10ชั้นโหซ้อนกัน10ชั้นเลยเหรอคะใช่ครับมันเลยทั้งเล็กบางแล้วก็ส่งข้อมูลเร็วมากซึ่งพอทำยากคู่แข่งก็น้อยเขาเลยเก็บค่าผ่านทางได้แพงกว่าสินค้าทั่วไปสบายๆเลยครับอืมทีนี้พอเราเห็นภาพการยกระดับเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเราลองมาดูใบเสร็จค่าผ่านทางกันบ้างดีกว่าค่ะว่ามันสะท้อนออกมาในงบการเงินแข็งแกร่งขนาดไหนขอกลางตัวเลขไตรมาส 2ล่าสุดให้ทุกท่านฟังเลยนะคะได้เลยครับตัวเลขน่าสนใจมากรายได้รวมจากการขายและบริการเนี่ยทำได้สูงถึง 3,674.70 ล้านบาทขยายตัวบวก 9.9% แบบเทียบปีต่อปีเลยนะคะโดยรายได้จากการขายสินค้าหลักอยู่ที่ 3,574.50 ล้านบาทโตขึ้นเกือบ 10% เลยนะครับท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ค่ะแต่ที่พีคคือบรรทัดสุดท้ายค่ะกำไรสุทธิทำได้สูงถึง 275.92 ล้านบาทเติบโตพุ่งขึ้นบวก 51.49% เมื่อเทียบกับปีก่อนและบวก 17.78% เทียบกับไตรมาสก่อนหน้าคิดเป็นกำไรต่อหุ้นที่ 0.23 บาทค่ะโตแรงจริงๆครับยังไม่พอนะคะบอร์ดเพิ่งอนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างการเป็นเงินสดในอัตรา 0.60 บาทต่อหุ้นด้วยค่ะตัวเลขพวกนี้ในมุมคนวิเคราะห์มองยังไงคะคือแบบสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในงบชุดนี้ไม่ใช่แค่รายได้บรรทัดบนที่โตนะครับแต่หัวใจมันคือ margin expansion หรือประสิทธิภาพการทำกำไรต่างหากครับอ๋อหมายถึงกำไรขั้นต้นหรือ GPM ใช่ไหมคะใช่ครับ GPM ฟื้นตัวชัดเจนมากจาก 17.7% ในไตรมาสก่อนแล้วก็ 18.1% ในปีก่อนขยับขึ้นมาเป็น 18.9% ในไตรมาส 2 ล่าสุดครับซึ่งมันมาจาก 3 ปัจจัยหลักที่เขาจัดหลังบ้านได้ดีมากมีอะไรบ้างคะอย่างแรกคือควบคุมต้นทุนวัตถุดิบครับเขามีบริษัทย่อยที่ชื่อ TLM คอยผลิตแผ่นลามิเนตป้อนให้เองอย่างที่ 2 คือปรับสายการผลิตให้เป็นออโตเมชันเพื่อลดของเสียและ 3 คือได้อานิสงส์เชิงบวกจากเงินบาทอ่อนค่าด้วยครับเดี๋ยวนะคะขอถามแทนความสงสัยของทุกคนนิดนึงในเมื่อต้นทุนวัตถุดิบหลักอย่างราคาทองแดงในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นกดดันทั้งอุตสาหกรรมแล้วทำไมบริษัทนี้ถึงยังสามารถดันอัตรากำไรขั้นต้นให้สูงขึ้นได้เคล็ดลับการบริหารห่วงโซ่ประทานภายในของเขาคืออะไรคะเนี่ยเป็นจุดที่หลายคนสงสัยเลยครับคือกลไกมันเป็นแบบนี้เรื่องแรกมันมี time lag หรือความเหลื่อมของเวลาอยู่ราคาทองแดงที่พุ่งเนี่ยมันไม่ได้กระทบต้นทุนโรงงานวันนั้นทันทีอ๋อคือเขามีสต็อกของเดิมอยู่ใช่ไหมคะถูกต้องครับเขาเลยล็อกราคาล่วงหน้าได้ระดับหนึ่งแต่ทีเด็ดจริงๆคือตัวบริษัท TLM ที่ผลิตลามิเนตนี่แหละครับปกติโรงงานทั่วไปต้องไปซื้อแผ่นลามิเนตทองแดงจากคนอื่นพอทองแดงแพงขึ้น 10% ซัพพลายเออร์ก็อาจจะบวกราคาไป 15% เผื่อกำไรตัวเองด้วยอ๋อโดนบวกซ้ำซ้อนใช่ครับ
แต่พอเขามี TLM ผลิตเอง เขาเลยรับผลกระทบแค่ราคาทองแดงดิบเพียวๆ ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างให้คนกลาง ประกอบกับระบบอัตโนมัติที่ทำให้ของเสียน้อยลง ต้นทุนมันก็เลยยิ่งถูกกดลงไปอีกครับ ทำให้เห็นภาพเลยนะคะว่า งบการเงินที่แข็งแกร่งเนี่ยไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่มาจากเครื่องยนต์ยุทธศาสตร์ 3 ตัวที่ทำงานประสานกัน เครื่องยนต์ตัวแรกเราคุยไปแล้วคือแผ่นวงจรพิมพ์ SGI ที่เป็นสินค้ามาจินสูง ใช่ครับ กลุ่มนี้โตโดดเด่นเกือบ 20% เลย เพื่อรองรับคำสั่งซื้อกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าและก็ ADAS จนตอนนี้เนี่ยสายการผลิต HDI รันเต็มเพดานที่ระดับ 100% แล้วครับ รันเต็ม 100% เลย แล้วเครื่องยนต์ตัวที่ 2 ล่ะคะ เรื่องอานิสงส์ย้ายฐานการผลิตหรือ supply chain relocation เป็นยังไงบ้างคะ คือตอนนี้นะครับลูกค้าต่างประเทศและคู่แข่ง พยายามย้ายฐานการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เข้ามาไทย เพื่อกระจายความเสี่ยงครับ แบบนี้ต้นทุนบ้านเราไม่สูงกว่าจีนเหรอคะ สูงกว่าครับ แต่ว่าข้อดีคือ พอลูกค้าย้ายมาซัพพลายเออร์ที่ผลิตวัตถุดิบและอุปกรณ์จากจีนเขาก็ย้ายตามมาตั้งฐานในไทยด้วย บริษัทเราก็เลยได้ประโยชน์ตรงนี้เต็มๆเพราะหาวัตถุดิบง่ายขึ้น ค่าขนส่งลดลง ต้นทุนในอนาคตก็จะยิ่งลดลงได้อีกครับ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเครื่องยนต์ที่ 3 การบริหารจัดการต้นทุนโรงงานใหม่ เห็นว่ามีความคืบหน้าที่โรจนะด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เฟสแรกลงทุนไป 900 ล้านบาท แล้วเฟสถัดไปเตรียมไว้อีก 3.7 พันล้านบาทเลยนะ เพื่อยกระดับการประหยัดต่อขนาด หรือ economies of scale ตอนนี้เตรียมทดสอบเดินเครื่องระบบหรือ test run แล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนร้านอาหารมิชลินสตาร์ที่ลูกค้าต่อคิวจองเต็ม 100% ทุกโต๊ะ การจะเพิ่มกำไรให้ก้าวกระโดดได้อีก ไม่ใช่การขึ้นราคาอาหาร แต่คือการเปิดสาขาใหม่ที่ระบบหลังบ้านล้ำหน้ากว่าเดิม เพื่อลดต้นทุนและรับลูกค้าได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พอโรงงานใหม่นี้พร้อมปลดล็อกข้อขวดของการรันสายการผลิต HDI เต็มร้อยปุ๊บ เขาก็พร้อมรับรอบคำสั่งซื้อฟื้นตัวได้ทันทีเลยครับ พอเห็นภาพยุทธศาสตร์การเปิดโรงงานใหม่กับอานิสงส์ย้ายฐานการผลิตชัดเจนแล้วเนี่ย ลองมาดูกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าสถาบันการเงินชั้นนำเขาตีมูลค่ากลยุทธ์พวกนี้ออกมาเป็นราคาเป้าหมายในกระดานลงทุนยังไง สรุปมุมมองให้ต่างหน่อยค่ะ ได้ครับ ภาพรวมคือสถาบันการเงินส่วนใหญ่มีฉันทามติเลยนะครับว่าผลประกอบการเนี่ยได้ผ่านจุดต่ำสุดของวัฏจักรไปแล้ว แต่ว่าครึ่งปีหลังน่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องใช่ไหมคะ ใช่ครับ เขาประเมินกันว่ากำไรสุทธิรวมทั้งปี มีลุ้นปรับตัวขึ้นไปแตะระดับ 1,150 ถึง 1,260 ล้านบาทเลยนะครับ โอ้โห แล้วราคาเป้าหมายเหรอคะ สถาบันเขามองไว้ที่เท่าไหร่ สำหรับราคาเป้าหมายพื้นฐานเชิงกลยุทธ์ล่วงหน้านะครับ สถาบันประเมินไว้ในกรอบตั้งแต่ 36.00 ถึง 40.00 บาท ไปจนถึงกรอบเป้าหมาย 41.75 ถึง 43.00 บาทต่อหุ้นเลยครับ จากพวกแบบจำลองการประเมินมูลค่าต่างๆ งั้นขอขยับมาดูกราฟเทคนิคอลบ้างค่ะ สำหรับคนที่ชอบดูกราฟแนวรับสำคัญ หรือ support zones อยู่ตรงไหนบ้างคะ โซนแนวรับแรกทางเทคนิคจะอยู่บริเวณ 41.50 ถึง 42.50 บาทครับ แต่ถ้าตลาดผันผวนหนักๆ จะมีโซนแนวรับความปลอดภัยสูง หรือ Margin of Safety รออยู่บริเวณ 38.00 ถึง 40.00 บาทครับ แล้วฝั่งกรอบแนวต้านสำคัญ หรือ resistance zones ล่ะคะ ด่านต้านแรกในการรีบาวด์จะอยู่ที่บริเวณ 45.50 ถึง 46.50 บาทครับ แล้วถ้าทะลุไปได้ ด่านเป้าหมายถัดไปคือบริเวณ 48.00 ถึง 50.00 บาทครับผม เดี๋ยวนะคะ จากตัวเลขแนวรับแนวต้านที่ให้มา ดูเหมือนกรอบ 45 ถึง 46 บาท จะเป็นสมรภูมิสำคัญที่กำลังต่อสู้กันอยู่ ระหว่างคนที่มองว่าราคาสะท้อนข่าวดีไปแล้ว กับคนที่เชื่อมั่นในศักยภาพของโรงงานใหม่ในอนาคต ถูกต้องไหมคะ ใช่เลยครับ วิเคราะห์ได้เฉียบขาดมาก คือมันเป็นจุดวัดใจเลยครับ ถ้าข้ามผ่านแรงขายทำกำไรระยะสั้นไปได้ ด้วยความหวังจากสตอรี่โรงงานใหม่ มันก็มีลุ้นไปต่อได้ยาวๆครับ งบไตรมาส 2 พลิกโตแรง 51% ด้วยยอดขาย HDI ที่เข้ามาช่วยดันมาจิ้น แจกปันผลให้ชื่นใจ 0.60 บาท และมีแรงลมส่งจากการย้ายฐานผลิตมาไทย พร้อมอัพไซด์ที่เปิดกว้างสู่เป้าหมายของสถาบันที่ 40.00 ถึง 43.00 บาทค่ะ สรุปว่าครบถ้วนมากครับ ก่อนจากการผมมีประเด็นชวนคิดต่อทิ้งท้ายนิดนึงครับ ได้เลยค่ะ มีเรื่องอะไรน่าสนใจอีกคะ คือสิ่งที่น่าติดตามต่อจากนี้เนี่ย
มันไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เท่านั้นนะครับ อ้าว แล้วมีอะไรอีกคะ นอกจากรถยนต์ ในอนาคตครับ หากฐานการผลิตเซิร์ฟเวอร์สำหรับ AI และศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center มีความต้องการใช้แผ่นวงจรพิมพ์สเปคสูงเพิ่มขึ้น นี่อาจเป็นตลาดมหาศาลแห่งใหม่ ที่ยังไม่ได้ถูกนำมารวมในราคาเป้าหมายปัจจุบันเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าโรงงานใหม่รับออเดอร์พวกนี้ได้ด้วย มันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน โอ้โห ศูนย์ข้อมูล AI นี่จุงนองมาแรงซะด้วย เป็นประเด็น untapped market ที่น่าติดตามมากจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่อยู่เจาะลึกข้อมูลดีๆไปด้วยกัน แล้วก็ขอขอบคุณการสนับสนุนผ่านฟีเจอร์ Super Thanks เพื่อเป็นน้ำเลี้ยงและกำลังใจให้กับทีมงานและมดงานเบื้องหลังกัลยาณมิตรทุกคนด้วยนะคะ ใช่ครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับผม และก่อนจะลากันไปในวันนี้เชิญชวนผู้ฟังร่วมคอมเมนต์แชร์มุมมองว่า คุณคิดว่าการฟื้นตัวของยอดขาย HDI PCB และปันผล 0.60 บาท จะเป็นแรงผลักดันให้ราคาหุ้น KCE วิ่งผ่านแนวต้านขึ้นไปหาเป้าหมายสถาบันที่ 40-43 บาทได้หรือไม่ พิมพ์แสดงความคิดเห็นไว้ในกล่องข้อความได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่รอบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ